Mission to the Moon Podcast Continue with your missionสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon นะครับถ้าหากว่าเราพูดถึงธุรกิจอวกาศเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะไกลตัวนิดนึงนะฮะแล้วก็ยังไม่ค่อยแน่ใจว่าตอนนี้ธุรกิจเกี่ยวกับอวกาศเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับแล้วเขาไปกันถึงไหนแล้วนะฮะวันนี้เนี่ยผมอยากจะชวนคุยว่าจริงๆแล้วธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอวกาศเนี่ยหรือ Space เนี่ยนะฮะมันใกล้ตัวกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะฮะแล้วก็ใกล้ตัวกว่าที่เคยด้วยในอดีตอาจจะเป็นเรื่องของภาครัฐอะไรซะเยอะนะฮะแล้วก็เป็นบางประเทศเท่านั้นที่สามารถเข้าถึงได้แต่ปัจจุบันเนี่ยใกล้ตัวกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปรู้จักกับธุรกิจอวกาศให้มากขึ้นซึ่งแขกรับเชิญพิเศษของผมในวันนี้เนี่ยคือคุณเจมส์วรายุทธเย็นบำรุงนะครับเป็นผู้ก่อตั้งนะฮะเป็น CEO แล้วก็เป็น CTO ของ New Space ซึ่งเป็นธุรกิจอวกาศไทยนะครับท่านจะมาช่วยแชร์แง่มุมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องธุรกิจอวกาศว่าทำไมมันถึงใกล้ตัวกว่าที่เราคิดและธุรกิจจะได้ประโยชน์อะไรบ้างภาพรวมประเทศจะได้ประโยชน์อะไรบ้างจากการขยายตัวของธุรกิจในเซกเตอร์นี้นะครับรวมถึงแบ่งปันมุมมองการทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอวกาศให้กับพวกเราได้ฟังด้วยผมเชื่อว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากแล้วก็ไม่ได้หาฟังได้ง่ายๆนะครับยินดีต้อนรับคุณเจมส์สู่ Mission to the Moon ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับก่อนอื่นเลยเนี่ยอยากให้คุณเจมส์แนะนำNew Space ให้ฟังได้ไหมครับว่าทำธุรกิจเริ่มต้นยังไงก่อนแล้วก็ตอนนี้ทำอะไรบ้างครับครับ New Space ก็เราเป็นบริษัทเทคโนโลยีอวกาศนะครับเริ่มต้นเมื่อปี 2017 ครับปีนี้ก็จะครบ5 ปีแล้วครับทีนี้พอเป็นเรื่องธุรกิจอวกาศเนี่ยคนฟังก็จะยังนึกไม่ออกว่าเขาทำอะไรกันบ้างในธุรกิจอวกาศเพราะในอดีตเนี่ยถ้าพูดถึงคำว่าอวกาศเนี่ยเราก็อาจจะนึกถึงประเทศเพียงไม่กี่ประเทศแล้วก็อาจจะนึกถึงเป็น government sector ซะเยอะเนี่ยนะครับแต่ว่าต้องถามคุณเจมส์ว่าธุรกิจอวกาศตอนนี้เนี่ยมันมีอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับที่คุณเจมส์ทำแล้วมันเกี่ยวข้องกับชีวิตของคนทั่วไปยังไงบ้างครับครับก็เทคโนโลยีอวกาศก็ต้องบอกคุณลุยว่าเติบโตขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าทางเป็นเทคโนโลยีต้องใช้ตรงเทคโนโลยีขั้นสูงนะครับก็หลายสิ่งเนี่ยก็ต้องเรียกว่าลงมือทำเองนะครับก็ตรงนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ทาง New Space เรามาเริ่มทำในSoutheast Asia ครับอย่างของ New Space นี่คุณเจมส์ทำอะไรบ้างครับครับทาง New Space เนี่ยเราพัฒนาแล้วก็ผลิตนะครับดาวเทียมทั้งดวงเลยครับแล้วก็คือตั้งแต่ตัวอุปกรณ์ทุกอย่างในดาวเทียมอันนี้ทาง New Space เนี่ยเราก็พัฒนาเองทั้งหมดครับเราทำดาวเทียมจนเสร็จเลยไหมฮะหรือว่าทำเป็นชิ้นส่วนที่ส่งให้กับคนอื่นทำต่อเราทำทั้งดวงเลยครับแล้วก็เราทำเป็นชิ้นส่วนส่งด้วยครับงั้นเราพูดชวนคุยเรื่องดาวเทียมนิดนึงดีกว่านะครับเพราะว่าน่าจะเป็น specialty ของทางนี้เนี่ยดาวเทียมเนี่ยปัจจุบันนี้มีมาเราใช้ดาวเทียมมากี่ปีแล้วครับดาวเทียมมีมาหลายปีแล้วครับในเมืองไทยเนี่ยเราก็จริงในเมืองไทยก็เราก็มีดาวเทียมของประเทศไทยใช่ไหมแต่ว่าก็ในอดีตเนี่ยก็จะเป็นการเรียกว่าไปซื้อดาวเทียมของทางที่ต่างประเทศเนี่ยมานะครับแล้วก็มาให้บริการในประเทศแล้วในภูมิภาคครับแต่ส่วน New Space เนี่ยเราก็ทำพวกดาวเทียมเจเนอเรชันใหม่ๆเราเน้นที่ระบบพลังงานที่มีพลังงานสูงนะครับแล้วก็ตรงนี้เพื่อเซิร์ฟเรียกว่าตัวอินเทอร์เน็ตผ่านดาวเทียมในอนาคตครับโอเคต้องถามคุณเจมส์ว่าเข้ามาสู่ธุรกิจนี้ได้ยังไงครับเพราะว่าฟังดูแล้วมายากเหมือนกันนะธุรกิจนี้ครับก็ส่วนตัวก็เป็นวิศวกรครับก็จบที่อเมริกาครับแล้วก็ที่ UCLA แล้วก็ทำอยู่ในบริษัททางด้านเรื่องเทคโนโลยีอวกาศและการทำนะครับก็ทำอยู่สักพักเลยทีเดียวก่อนที่จะกลับมาประเทศไทยครับแล้วตอนมาเริ่มทำที่เมืองไทยเนี่ยมันมีอุปสรรคเยอะไหมเพราะว่าคนอาจจะยังไม่ได้เข้าใจธุรกิจนี้สักเท่าไหร่ในตอนแรกครับก็มีอุปสรรคเยอะครับเพราะว่ามันเริ่มต้นจากตัว mindset ก่อนเลยเพราะว่าพอเราทำเรื่องอะไรใหม่ๆเนี่ยแล้วก็ของเราเนี่ยเราใช้เรียกว่าเป็นvertical integration ก็หมายว่าเราต้องทำทุกอย่างตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับที่นี่ก็จะชินกับการที่ว่าไปซื้อจากต่างประเทศมานะครับหรือว่าเป็นการเรียกว่าได้สเปคมาแล้วก็ทำตามสเปคนั้นนะครับแต่ New Space เนี่ยเราเริ่มจากการที่ว่าเริ่มเรียกว่า R&D เลยนะครับแล้วก็ต้อง develop จาก R&D lab scale นะครับขึ้นเป็นใน production scale ต่างๆนะครับก็เลยคือการที่ว่ามาถึงจุดนี้ได้เพราะจริงจำนวนวิศวกรเราตอนนี้ถือว่าเยอะมากในการที่
ที่พัฒนาตัวเทคโนโลยีทุกขั้นตอนในของดาวเทียมครับครับก็คือคล้ายๆกับว่าเป็น proprietary คือทำเองหมดเลยใช่ไหมฮะโอ้ก็ฟังดูมีโน้ตฮาวอะไรที่ต้องอยู่ในนั้นแล้วก็ต้องมีการทดลองเลยนะจะฟังดูเยอะเหมือนกันซึ่งเดี๋ยวจะชวนคุยต่อไปนะฮะแต่ว่าอยากจะคุยเรื่องดาวเทียมนิดนึงเพราะผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยก็รู้จักแหละว่าดาวเทียมคืออะไรแต่ไม่ค่อยรู้ว่าใช้ทำอะไรได้บ้างคุณเจมส์ educate เราหน่อยได้ไหมว่าเขาใช้ทำอะไรบ้างดาวเทียมเนี่ยฮะดาวเทียมก็เรามีในอดีตเนี่ยก็มีการใช้ตรงเรื่องของทีวีนะครับแล้วก็เรื่องของตัวที่ทุกคนใช้ทุกคนเนี่ยคือตรง GPS ครับถ้าเราใช้ตัวสมาร์ทโฟนก็ใช่ก็ใช้ GPS เนี่ยคือแน่นอนอยู่แล้วนะครับก็ตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นมีเขาเรียกว่า innovation เป็นLEO นะครับก็ Low Earth Constellation ตรงนี้เป็นการให้บริการอินเทอร์เน็ตนะครับคือว่าดาวเทียมเนี่ยก็เข้ามาใกล้โลกมากขึ้นต้องผลิตจำนวนมากขึ้นนะครับตรงนี้เนี่ยเพื่อเซิร์ฟตัวอินเทอร์เน็ตในยุคต่อไปนะครับแล้วก็เรื่องของตัว GPS ด้วยคราวนี้เนี่ยมันก็อย่างดาวเทียมที่เราผลิตเนี่ยเราก็มีการใส่ตัวเป็นcomponent ที่เป็น advanced GPS เป็น GPS อีก generation นึงครับผมซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่เราก็ใส่เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยได้มีฟังก์ชันตรงนี้ด้วยนะครับอีกอันนึงก็เป็นพวกดาวเทียมพวกทางด้านถ่ายภาพเนี่ยมันก็หลักๆเนี่ยก็ถ้าเราเห็นปัจจุบันมีเรื่องของตัวพวก climate change ต่างๆเนี่ยก็สามารถเอามา track ตัวพวก CO2 หรือว่าเร็วๆนี้ก็เรื่องมีเทนก็สามารถ track ได้นะครับแล้วก็อาจจะมีการเอาดาวเทียมมาดูพวกสภาพอากาศอะไรพวกนี้ครับทรัพยากรบนโลกอะไรต่างๆนี่ก็เป็นในส่วนของตัวดาวเทียมถ่ายภาพที่เราเรียกว่าเป็นremote sensing ประเภทพวกนั้นครับใช้ไปได้ถึงพวกแบบทำการเกษตรอะไรพวกนี้เลยไหมฮะใช่ครับถ้าการเกษตรเนี่ยคือเป็น remote sensing เป็น remote sensing เพราะว่าเราอย่าง New Space พอเราทำดาวเทียมทั้งดวงเนี่ยเราต้องระบบพลังงานเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นตัวบัสอันนี้เป็นเมนหลักเป็นตัวหัวใจที่จ่ายพลังงานให้กับทุกส่วนตรงนี้จริงๆมันก็สามารถเอามาทำกับตัวดาวเทียมสื่อสารนะครับเช่นให้บริการอินเทอร์เน็ตแล้วก็ดาวเทียมทางด้านของnavigation นะพวก GPS แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือพวกดาวเทียมพวกถ่ายภาพพวก remote sensing ตัวนี้ใช้บัสตัวเดียวกันหรือถ้ามีระบบพลังงานที่แข็งแกร่งเนี่ยก็จะทำให้แข็งแกร่งหมายถึงว่าจำนวนพลังงานจำนวนวัตต์ต่อกิโลเนี่ยสามารถอัดเข้าไปได้เยอะเนี่ยมันก็สามารถเรียกว่าเพิ่มแอปพลิเคชันต่างๆนี่เข้าไปได้ครับครับทีนี้เมื่อกี้คุณเจนบอกว่าดาวเทียมเจเนอเรชันใหม่ที่มีวงโคจรเตี้ยลงมาหน่อยแล้วก็จะตัวเล็กหน่อยเนี่ยมันต่างกับเจเนอเรชันเก่ายังไงครับคุณเจนครับแต่ก่อนเนี่ยดาวเทียมเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ36,000 นะครับตีไปว่า 40,000 กิโลเมตรจากโลกก็คือถ้าอยู่ในวงโคจรนั้นเนี่ยคือดาวเทียมเนี่ยจะหมุนตามแรงโน้มถ่วงของโลกก็คืออยู่ปลายเกือบจะออกไปข้างนอกไกลมากครับแต่คีย์หลักเนี่ยคือว่าตัวสัญญาณเนี่ยมันเดินทางเป็นเขาเรียกว่าเป็นพวกตัว speed of light ครับคือแสงเนี่ยเดินทางเนี่ยก็ตรงนี้เนี่ยมันทำให้เรียกได้ว่าคือไอตัวข้อมูลน่ะไปแล้วกลับมาเนี่ยมันใช้เวลานานกว่าที่ดาวเทียมที่ใกล้ก็คือมีดีเลย์นิดนึงครับแต่ข้อดีในอดีตเพราะว่าตัวตอนนั้นเทคโนโลยีหรือว่าอุตสาหกรรมยังไม่ยังเรียกได้ว่าไม่ได้โตขนาดในโลกปัจจุบันนี้นะครับก็ตอนนั้นเนี่ยก็เรียกว่าถ้าค้างฟ้าเนี่ยข้อดีคือมันได้เรื่องของ cover ทางทวีปครับก็สร้างมาดวงเดียวเนี่ยแต่ค้างฟ้าเนี่ยมันจะเหมาะทางนั้นพวกแบบทีวีอะไรที่ใช้แบนด์วิดต์ไม่เยอะมากแล้วก็เป็นลักษณะ one way มากกว่าโอเคแต่เจเนอเรชันใหม่ก็ตัวเล็กลงจำนวนเยอะขึ้นแต่ว่าความเร็วพวกดีเลย์อะไรพวกนี้ก็จะน้อยลงใช่ไหมครับแล้วราคาเป็นยังไงครับเดี๋ยวมันถูกลงไหมราคาก็ลงมาเยอะครับแต่จำนวนเนี่ยต้องผลิตมากขึ้นคือแต่ตัวที่ใกล้โลกเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของความจุที่มากขึ้นอย่างมหาศาลนะครับคือต้องทำทีเนี่ยในการคุมทั้งโลกเนี่ยต้องใช้เป็นพันดวงเลยเป็นพันดวงเลยอันนี้ทำไมเหตุผลที่ New Space มีการเรียกว่าตั้งโรงงานต่างๆในการมาผลิตตัวพวกดาวเทียมชิ้นส่วนพวกนี้ครับที่ต้องมาเซิร์ฟในดาวเทียมวงจรต่ำเพราะว่ายิ่งใกล้มันก็คือจะยิ่งมีพื้นที่ cover อย่างนี้น้อยอย่างนี้ใช่ไหมฮะยิ่งใกล้ตัวบีมเนี่ยมันยิ่งคือยิ่งใกล้เนี่ยบีมมันยิ่งเล็กลงโอเคครับแต่ว่าตัวพอมันเล็กลงปั๊บเนี่ยสัญญาณความเข้มข้นจะสูงใช่ครับแล้วก็แต่คราวนี้พอมัน coverage ตัว
ครอบคลุมเนี่ยเล็กลงเนี่ยมันก็จำเป็นต้องทำหลายๆดวงนะครับแล้วก็คิดเป็นอย่างมี space เราคิดเป็นลักษณะเป็นเชลเลย orbital shell คือ1เชลเหมือนกับเป็นเน็ตเวิร์กควบคุมเหมือนโครงข่ายมือถือครับ1โครงข่ายมือถือควบได้กี่ตารางกิโลเมตรอะไรก็ว่ากันไปใช่ครับคุมต้องทำเป็นคุมทั้งโลกเลยครับครับผมทีนี้กลับมาที่ประเทศไทยครับคุณเจมส์ประเทศไทยเนี่ยวันนี้ถ้าพูดถึงธุรกิจอวกาศเนี่ยเทียบกับทั้งโลกเนี่ยเราอยู่ประมาณตรงไหนครับถ้าเทียบกับทั้งโลกเลยเนี่ยมันก็เป็นธุรกิจใหม่นะครับที่ว่าต้องสร้างใหม่ทั้งหมดเลยอันนี้เป็นเหตุผลที่ทำไม New Space ถึงต้องว่าใช้เรียกได้ว่าต้องมาเริ่มแต่ supply chain เลยนะครับเพราะว่าเราก็เริ่มจากในการสั่งตัว raw material สั่งอุปกรณ์ tooling ต่างๆคือ New Space เนี่ยเราเป็นจุดเริ่มต้นเลยเราก็อยากให้เรียกได้ว่าสร้างพวกตัว supply chain ตรงนี้ขึ้นมาเพื่อจะมีการ innovation ที่เกิดขึ้นในอนาคตครับแล้วคนล่ะครับที่เข้ามาทำงานกับ New Space นี่หายากไหมฮะเพราะว่านั่นมันใหม่ขนาดนี้ครับเป็นคือในเรื่องธุรกิจอวกาศเนี่ยก็ต้องบอกว่าบริษัทที่อยู่ในธุรกิจอวกาศใหม่เนี่ยก็จะเป็นทั้งคนรุ่นใหม่ครับก็คือว่าเราก็จะมีคนที่เรียกได้ว่าออกมาจากตัวมหาลัยครับแล้วก็ right out of college แล้วก็เข้ามาจอยทางด้าน New Space แต่จริงก็มีการผสมผสานกันนะครับแต่ว่าทางด้านเทคโนโลยีอวกาศเนี่ยต้องเป็นอะไรที่ต้องกล้าเสี่ยงต้องกล้าตัดสินใจต้องลงมือทำก่อนคือทฤษฎีเนี่ยสำคัญนะทฤษฎีคือว่าเป็น fundamental มากกว่าที่สำคัญแต่ไม่ใช่เป็นลักษณะดีเทลรายละเอียดนะครับพอ fundamental ได้เนี่ยก็เรียกว่าเริ่มทำอะไรเล็กๆก่อนเลยทำแบบเรียกว่าเราเรียกว่า MVP นะมี minimum viable product คล้ายๆกับพวก startup เหมือนกันใช่ครับคือแบบคือจริงๆเรารันเหมือน startup เลยแล้วก็อย่างตอนนี้น้องๆเป็นวิศวกรเป็น100คนเนี่ยก็หลากหลายนะครับแล้วก็หลายแขนงมากนะครับตัวทุกคนก็มีตั้งแต่ทางด้าน electrical mechanical nano technology aerospace คือ computer science คือตอนนี้คือเราเรียกได้ว่าครบรูปเลยฮะคือไม่ได้จำเป็นจะต้องจบมาทางอวกาศโดยตรงไม่จำเป็นครับ engineer ก็ได้อะไรก็ได้เข้ามาทำงานได้หลายๆส่วนใช่ไหมฮะด้วยความที่ว่ามันดีลกับตัวเทคโนโลยีเรียกว่าแทบทุกศาสตร์เลยนะครับอย่างเช่นอย่างระบบพลังงานเนี่ยก็จะมีพวกตัวแผงวงจรพวกอิเล็กทรอนิกส์นะครับถ้าแผงวงจรไปซื้ออย่างเดียวก็ไม่ได้ก็ต้องเรียกได้ว่าตัวดีไซน์ตัวพวกเซอร์กิตนะครับแล้วก็พอดีไซน์แล้วตอนแรกก็จะมีเรียกได้ว่ามีบอร์ดหลายๆบอร์ดนะครับพออนาคตก็รวมไปเป็นบอร์ดเดียวนะครับแล้วก็หรือว่าตัวพวกทางด้านพอมีแผงวงจรแล้วปั๊บเนี่ยก็อย่างตัวระบบพลังงานเนี่ยมันจะมีตัวพาร์ทแบตเตอรี่นะครับที่เราก็ทำเองเรามีแบตเตอรี่แลบอยู่ในตัว Factory 1ของเรานะครับแล้วมีตัวควบคุมแบตเตอรี่ตัวพอประกอบเป็นแพ็คเนี่ยมันจะมีแผงวงจรที่ควบคุมเรียกว่าตัว Battery Management System หรือ BMS นะครับก็ต้องทำเป็นพวกมาทางด้านสายพวกอิเล็กทรอนิกส์นะครับแล้วในการทำอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยข้างในนั้นเนี่ยก็จะมีพวกไอ้โปรแกรมซอฟต์แวร์ก็คือเป็นพวกแบบ machine learning ในการที่แบบปรับไปตามสภาพของเรียกได้ว่า condition ต่างๆหรือโหมดต่างๆที่พอบางครั้งดาวเทียมเนี่ยมันต้องเจอสภาพเรียกว่าenvironment บนอวกาศที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะครับหรือว่าลูกค้ามีการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างเนี่ยตัวแผงคอนโทรลเนี่ยก็ต้องสามารถเปลี่ยนโหมดได้ครับครับโอ้ฟังดูยากด้วยสนุกด้วยนะฮะทีนี้กลับมาที่ประเทศไทยอีกนิดนึงครับคุณเจมส์อนาคตของธุรกิจในคุณเจมส์มองยังไงครับในประเทศไทยผมดูว่ามันเป็นคือก็เราก็ทำเรื่องยากใช่ไหมครับก็จริงมันมี barrier ในการ entry เนี่ยสูงครับคือต้องว่าทีมวิศวกรทีมเทคโนโลยีหรือทีม builders ที่เราใช้เวลาช่วง4ปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็น first mover เข้ามานะครับก็แต่ทางเดียวกันเนี่ยถ้าเรามองในเมืองไทยจริงๆเราเป็นหับที่มีพวกทางด้านพวก automotive มีอาจจะเป็นแบบเป็น high level พวก electronics นะครับแล้วก็มี petrochem แล้วก็มีทางด้านเรื่องพวก material ครับตรงนี้เนี่ยมันเป็นพื้นฐานนะครับแต่เราแค่ขาดตัวในเรื่องของ knowledge ที่เราต้องเรียกได้ว่าทำเองนะครับเราในอดีตเราชินในการที่ว่าไปซื้อ knowledge เข้ามานะครับแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยตัวเทคโนโลยีอวกาศเนี่ยมันมีอะไรใหม่ๆตลอดเวลาคือพอเราเอาเทค knowledge เก่าเข้ามาเนี่ยไออันใหม่มันก็เรียกว่าเรียก skip ไปอีกเลเวลนึงแล้วครับแล้วก็วิธีการของเราเนี่ยเรามักจะเรียกได้ว่า skip
คือไปคิดล่วงหน้าไว้นะครับแล้วต้องทำล่วงหน้าเลยประมาณ 2-3 ปีนะครับอย่างปีนี้ที่ New Space อย่างเช่นพวกในเรื่องการพัฒนาหรือพวก Research and Development เนี่ยเราคิดถึงปีอีก 2-3 ปีข้างหน้านะครับก็เราดูประมาณสักปี24-25เราก็ต้องเริ่มทำตั้งแต่ปีนี้เลยครับนอกจากประเทศไทยแล้วใน Southeast Asia นี่มีประเทศไหนที่เขาให้ความสำคัญกับธุรกิจนี้เยอะๆบ้างไหมครับครับตอนนี้ได้ว่าทั้งในภูมิภาคเอเชียเนี่ยถ้าผมสังเกตเห็นจากตอนที่เรียกว่าเดินทางไปเจอแต่ละประเทศเนี่ยคืออาจจะมีโอกาสได้เจอตั้งแต่พวกผู้ประกอบกิจการนะครับรายเดิมๆนะครับหรือว่าเป็นพวกสตาร์ทอัพต่างๆเนี่ยคือทุกคนก็อยากเข้าเซกเตอร์นี้แบบทุกประเทศครับแต่ว่ามันจะเริ่มยังไงเนี่ยมากกว่าเพราะว่าต้องอึดจริงๆครับจะถามเป็นความรู้นิดนึงครับอย่างสมมติอันนี้ผมถามแบบไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยนะฮะสมมติว่าดาวเทียมเนี่ยดวงนึงเนี่ยมันคล้ายๆรถยนต์ไหมฮะรถยนต์เนี่ยก็จะมีแน่นอนโอเคมีตัวที่เป็นฮาร์ดแวร์มีซอฟต์แวร์มีสมองกลมีชิ้นส่วนต่างๆซึ่งแต่ละคนก็จะมีความเชี่ยวชาญในการทำที่แตกต่างออกไปแล้วมาประกอบกันหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันควรจะต้องทำมาแบบที่คุณเจมส์บอกคือเราทำมันทุกอย่างเลยครับเหมือนมีความคล้ายคลึงกันเลยครับแต่ว่าตัวในเรื่องของตัวพวก use case อาจจะต่างนิดนึงเพราะว่ารถยนต์ก็เรียกได้ว่าต้องวิ่งในถนนถูกไหมครับแล้วก็ต้องเรียกว่าต้องเจอเขาเรียกว่าตัวพวกทราฟฟิกอะไรต่างๆนะครับแต่ตรงดาวเทียมเนี่ยก็อยู่บนอวกาศนะครับตัวcondition ก็จะ extreme มากกว่านะครับแล้วก็ดาวเทียมก็เคลื่อนที่ได้เรียกได้ว่าเป็นตั้งแต่360องศาเลยนะครับตรงนี้ก็มีความต่างในเรื่อง use case นะครับแต่ว่าตัว fundamental หลักๆเนี่ยคือเหมือนกันนะครับอย่าง New Space เนี่ยตอนเราสร้างดาวเทียมเนี่ยเราดูดาวเทียมเป็นเหมือนเป็นโรบอทตัวนึงครับจริงรถยนต์เองก็คือโรบอทตัวนึงใช่ๆๆนะครับแล้วก็เราเทคนิคเนี่ยมันคล้ายคลึงกันแต่ที่ผมเห็นเนี่ยถ้าเปรียบเทียบเนี่ยคือทางด้านดาวเทียมเนี่ยเราค่อนข้างจะ push limit ในเรื่องของตัว power system ก็ต้องสูงที่สุดนะครับแล้วก็ response time เนี่ยก็ต้องเพราะว่าอย่าลืมว่าไม่มีคนขับรถเลยเขาเข้าใจว่ารถยนต์เนี่ยพยายามทำในตัวรถยนต์ไร้คนขับอยู่แต่ว่าตัวดาวเทียมเนี่ยพอเรายิงไปแล้วมันก็ต้องเป็นเหมือนกับหุ่นยนต์ที่แบบอันแมนไม่มีคนบังคับเนี่ยอยู่ภาคพื้นดินครับคุณเจมส์เมื่อกี้พูดถึง power system ซึ่งเหมือนจะเป็นเรื่องที่สำคัญมากเนี่ยนะฮะอยากให้คุณเจมส์ลงดีเทลไว้นิดนึงได้ไหมครับว่า New Space เนี่ยทำไมถึงโฟกัสเรื่องนี้แล้วก็โดดเด่นกว่าคนอื่นยังไงบ้างในประเด็นนี้ครับตัว power system เนี่ยคือ New Space เนี่ยเราเรียกว่าเรามีการพัฒนาเรื่องแบตเตอรี่ของเราเองเลยนะครับก็ทาง New Space เนี่ยเราโฟกัสไปทางด้านเรื่อง solid state battery เหตุผลคือ solid state battery เนี่ยคือเรื่องของ energy density มันทำให้ capacity ในการจุต่อพื้นที่เนี่ยมันเรียกได้ว่าสูงที่สุดนะครับแต่ว่าในช่วงเริ่มต้นเนี่ยราคามันจะสูงหน่อยนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ทาง New Space เนี่ยทางวิศวกรเราเนี่ยทางทีม R&D เราเนี่ยคือพยายามที่จะทำตรงนี้ให้ได้นะครับแต่ว่าพอในอนาคตเนี่ยถ้า over time เนี่ยมันก็สามารถเรียกได้ว่าสามารถ scale ได้ในอนาคตคือต้องเรียกว่าตอนนี้ตัว solid state battery ที่อยู่ใน power system ของเราเนี่ยเราเน้นไปทางด้านเรื่องของตัว space application ครับมีทางด้าน aviation ก็ใช้ได้หรือว่าพวก unmanned drones อะไรพวกนี้คือที่พลังงานต่อน้ำหนักเนี่ยมีความสำคัญสูงแต่เพราะในอนาคตเนี่ยอย่างทีมวิศวกรเราดูว่ามันเป็นการถ้าเป็นเรื่องอย่าง New Space เองเราก็ทำพวกแบบ battery pack นะครับที่เราใช้เรียกว่าในพวกแอปพลิเคชันแบบทั่วไปในอย่างโรงงานในเสาโทรคมนาคมนะครับตัวนี้เราก็มีการผลิตนะครับแล้วก็จะ deliver products พวกนี้ภายในปีนี้เหมือนกันนะครับแต่แนวคิดเนี่ยคือมันเป็นเหมือนพีระมิดนะครับเราเริ่มจาก top พีระมิดก่อนแล้วพออนาคตก็จะเป็น mass scale แต่พอ scale เนี่ยคือมันความยากเนี่ยมันคือกรรมวิธีแหละนะครับที่จะทำยังไงเพื่อให้ตัว performance เนี่ยยังคงอยู่นะครับแล้วสามารถ repeat production ได้จำนวนมากและใน quality ที่ดีนะครับแล้วก็อีกการนึงเนี่ยเรื่องของ cost ของ mass production ก็เป็นเรื่องสำคัญใช่นะครับเพราะว่าจริงว่าตัวพวกเรื่อง mass production เนี่ยก็จะมียักษ์ใหญ่ที่ก็จะดูเรื่องนี้อยู่นะครับมันก็จะมีจุดที่แบบบางจุดก็จะเป็นการแข่งบางจุดก็จะมี synergy ร่วมกันค
ครับแต่ของเราเนี่ยชัดเจนว่าเราโฟกัสไปที่เรื่องของตัว solid state battery ครับโอ้น่าสนใจมากเลยเพราะว่าผมว่าคำนี้ตอนนี้เริ่มมีคนได้ยินคนพูดถึงบ่อย solid state battery เนี่ยอยากขอความรู้คุณเจมส์ซึ่งว่ามันแตกต่างจากยกตัวอย่างในรถยนต์ไฟฟ้าก็ได้รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาอยากจะใช้ solid state battery แต่มันแพงมากยังใช้ไม่ได้มันแพงกว่าแบตเตอรี่ทั่วไปเพราะอะไรแล้วมันดีกว่ายังไงครับน่าจะเป็นเรื่องของตัวสารประกอบกับ process นะครับที่ต้องมีเขาเรียกว่ามี R&D ค่อนข้างจะสูงจะมีลักษณะเป็น upfront เป็น non recurring cost ที่เราก็ลงไปเยอะเหมือนกันเรา develop ตัว solid state เนี่ยเรียกว่า sample เราพัฒนาขึ้นมาเรียกว่าเยอะมากเลยแล้วก็ต้องดีลกับเรียกว่าสารแต่ละสารนะครับแต่จุดสำคัญเนี่ยมันก็จะมีตรงในเรื่องของตัวแบตเตอรี่เนี่ยมันก็จะประกอบด้วย3ส่วนนะครับก็คือเป็นเรื่องของตัวแอนโนดนะครับคู่แอนโนดแล้วก็ตัวแคโธดนะครับแล้วก็ตัวอิเล็กโทรไลต์ครับคราวนี้เราก็มุ่งเน้นไปตรงที่อิเล็กโทรไลต์ทำไมเขาถึงเรียกว่า solid state เพราะว่าตัวอยากรู้เหมือนกันนะอิเล็กโทรไลต์เนี่ยมันคือในแบตเตอรี่ conventional ทั่วไปตัวนี้มันจะเป็น liquid แต่ว่าตัว solid state ตรงนี้มันจะเป็นลักษณะเป็นมีความแข็งอยู่ในตัวก็คือมันเล็กกว่าบางกว่าให้กำลังสูงกว่าใช่ไหมฮะใช่ครับใช่แล้วก็เสถียรกว่าด้วยไหมฮะถ้าทำได้ก็คือที่ได้มาคือว่ามันสามารถรองรับตัวไซเคิลในการชาร์จได้จำนวนมากขึ้นก็ถ้าจะบอกว่าเสถียรก็เสถียรขึ้นเหมือนกันครับว่าตัวนี้มันตอบโจทย์เพราะว่าพอเราเห็นว่าตอนที่เราดาวเทียมเนี่ยคือตอนอยู่บนวงโคจรต่ำใช่ไหมครับมันก็จะมีส่วนที่แบบว่าเจอพระอาทิตย์ไม่เจอพระอาทิตย์เจอพระอาทิตย์ไม่เจอพระอาทิตย์ตรงนี้มันเป็นการชาร์จแล้วก็ดิสชาร์จคือชาร์จจากตัวแผงโซลาร์แพนอลเนี่ยเข้าไปในตัวแบตเตอรี่ครับก็เหมือนกับตอนที่เราอยู่ที่บ้านใช่ไหมครับเรากลับมาบ้านแล้วเราก็เอา iPhone เนี่ยชาร์จเข้ากับผนังอันนี้ก็แต่เราชาร์จวันละครั้งนะแต่ถ้าเป็นตัวดาวเทียมเนี่ยมันจะแบบมีการชาร์จและดิสชาร์จค่อนข้างจะเยอะผมว่าจะมากกว่ารถยนต์อีกครับอันนี้ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมตัว solid state เนี่ยคือเป็นอันที่เหมาะสมกับทางด้านเรื่องของ space application ครับแต่พออนาคตถ้ามันเริ่มโตไปแล้วเนี่ยจริงๆแล้วมันก็สามารถนำมาใช้ในเป็นพวกconsumer electronics หรือว่าพวกรถยนต์นี่มันก็ทำได้แต่ว่ามันจะเป็นเรื่องของคือทำยังไงเพื่อทำได้จำนวนมากและในราคาที่ถูกในqualityที่คงที่แล้วก็ในราคาที่ถูกลงตรงนี้เป็นเรื่องยากครับเรื่องแบตเตอรี่น่าสนใจมากนะเพราะตอนนี้ทุกคนก็เหมือนจะมุ่งไปทางนี้แล้วก็ต้องพยายามหาไอ้ตัว power supply ที่มันดีขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหมครับรถยนต์ไฟฟ้าตอนนี้ก็มีข้อจำกัดเรื่องนี้เหมือนกันเนาะเรื่องแบตเตอรี่พอสมควรใช่ไหมฮะเราอย่างคนสนใจพาร์ทเนอร์หรือว่าผู้ถือหุ้นเราก็สนใจเรื่องแบตเตอรี่กันมากเราจริงเรามาจากทางที่ว่าเราต้องพัฒนาตัว high power ตัวดาวเทียมพลังงานสูงนะครับแล้วก็พอดีว่ามันต้องมีแบตเตอรี่แล้วแทนที่เราจะไปเรียกว่าซื้อคนอื่นอย่างเดียวเนี่ยเราพัฒนาภายในตัวในห้องแลบเราเองด้วยนะครับถ้าทุกคนมาวิสิตในตัวอยู่ที่ Factory 1เนี่ยจะเห็นตัวตั้งแต่ process ตั้งแต่แบตเตอรี่ตั้งแต่เป็น raw material แล้วมาเป็นเซลล์แบตเตอรี่เลยครับครับโอ้น่าสนใจมากๆเลยครับอนาคตคุณเจมส์อยากทำอะไรเพิ่มเติมครับในธุรกิจของ Millspace นับจากวันนี้เป็นต้นไปครับMillspace เนี่ยเราจะมีการเริ่มให้บริการตัวดาวเทียมอินเทอร์เน็ตผ่านดาวเทียมในวงจรต่ำในเขต Southeast Asia ครับตอนนี้เราก็เรียกได้ว่าอยู่ในขั้นตอนการเตรียมการให้กับทางลูกค้าของเรานะครับก็คิดว่าจะได้เห็นเซอร์วิสตัวดาวเทียม LEO เนี่ยภายในปีนี้เช่นเดียวกันครับซึ่งมันจะแตกต่างจากระบบเดิมอย่างมากเลยใช่ไหมให้คุณเจมส์อธิบายหน่อยระบบเสาแบบเดิมที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้กับดาวเทียมที่เป็นวงจรต่ำเนี่ยครับมันถ้าเสาปัจจุบันเนี่ยมันยังต้องมีอยู่เหมือนกันเราพวกนี้ก็จะเป็นตัวพาร์ทเนอร์ที่เราก็ต้องเวิร์กกับทางผู้ให้บริการด้วยครับเพื่อแต่ว่าเขาก็จะเลือกจุดที่มันเรียกได้ว่าไฟเบอร์มันไม่คุ้มอะไรเงี้ยครับเขาก็จะเปลี่ยนเป็นในเรื่องของตัวจุดเชื่อมเนี่ยกลายเป็นดาวเทียม LEO เพราะว่าเจเนอเรชันแรกเนี่ยมันยังเรียกได้ว่าตัวซัพพลายมันจำกัดผมเชื่อว่าดีมานด์เนี่ยมีเยอะนะครับแต่ซัพพลายในช่วงเริ่มต้นเนี่ยคือยังจำกัดอยู่คือโอเวอร์ไทม์เนี่ยมันค่อยๆสเกลขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วยังไงแล้วตัวเสาที่มีอยู่เนี่ยก็ยังต้องมีอยู่คือเสาสื่อสารเนี่ยมันเป็น last mile นะครับแต่ว่าข้างหลังเนี่ยจะเป็นแล้วเรียกว่าเป็นการผสมผสานระหว่างไฟเบอร์หรือจะเป็นทางด้านของดาวเทียม
อันนี้ก็แล้วแต่ทางผู้ให้บริการซึ่งก็เป็นลูกค้าเราก็แล้วแต่เขาจะใช้แบบไหนนะครับแต่ในส่วนของที่ให้บริการโดยตรงเนี่ยก็ในอนาคตก็จะทำได้แต่ว่าต้องเพิ่ม capacity เป็นดาวเทียมต้องครอบคลุมโลกเนี่ยเรียกว่าเป็นหมื่นดวงเลยครับถึงจะสามารถให้บริการได้นะครับแต่ว่าอย่าลืมว่าคนบนโลกเนี่ยก็มีเรียกว่า7,000 ล้านคนนะครับก็จะใช้ดาวเทียมเสิร์ฟทั้งหมดเนี่ยก็คงไม่สามารถเสิร์ฟได้ทั้งหมดครับแล้วระบบดาวเทียมวงโคจรที่ต่ำเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับเรื่องความเร็วของมือถือ 5G 6G ในอนาคตด้วยไหมครับในเขตที่ว่าถ้าเราพูดถึงตัวในการอย่างตอนนี้ถ้าผมเปรียบเทียบกับการที่ปัจจุบันเลยแล้วกันที่แบบการส่งตัวข้อมูลเนี่ยถ้าจากในทวีปเอเชียเนี่ยไปอเมริกาหรือไปยุโรปเนี่ยครับเรียกว่าตัวไปกลับเนี่ยประมาณ150 มิลลิเซกนะครับแต่ว่าถ้าเป็นดาวเทียมเนี่ยมันก็จะฮอปขึ้นไปเลยก็จะประมาณไม่เกินครึ่งนึงอย่างนั้นนะครับประมาณ75 มิลลิเซกประมาณนี้ครับเหตุผลก็คือว่าคือตัวข้อมูลที่เราใช้กันเนี่ยตอนมันเข้าไปในท่อเนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับแสงใช่ไหมครับพอมันวิ่งผ่านไอ้ตัวเคเบิลใต้น้ำเนี่ยมันก็จะต้องชิ่งผ่านตัวแก้วนะครับอย่างไฟเบอร์ในข้างในมันเป็นแก้วตัวเนี้ยตัวแก้วเนี่ยมันมีเขาเรียกว่าเป็นrefractive index ครับซึ่งมันจะมี loss อยู่นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นดาวเทียมเนี่ยมันจะเป็นเรียกว่าเลเซอร์เลยเป็นเลเซอร์ที่เชื่อมกันครับอันนี้ก็จะเป็นการส่งตรงแล้วก็จากต้นน้ำเนี่ยไปปลายน้ำก็ทำให้ตัวสัญญาณเนี่ยมันก็ไปได้เร็วขึ้นครับจริงๆมี space ที่พูดได้เพราะว่าเราก็มีการ develop ตัวเลเซอร์ยูนิตเหมือนกันในการเชื่อมดาวเทียมเข้าด้วยกันครับครับโอ้โหน่าสนใจมากเลยอย่างนี้อีกหน่อยเราก็จะไม่มีที่แบบจะไม่ค่อยมีที่แบบไม่มีอินเทอร์เน็ตและไม่มีแล้วเพราะว่ามันสามารถที่จะ connect ขึ้นไปได้สามารถถ้าไปในพวกแบบในเมืองไทยเนี่ยไปในอุทยานในอะไรอย่างเงี้ยครับหรือแม้แต่ตอนนี้เป็นการลากไฟเบอร์ไปส่วนใหญ่ถ้าไปในอุทยานที่แบบคนแบบเที่ยวเยอะอย่างเงี้ยถ้าไปเขาใหญ่เพราะว่ามีคนไปเยอะก็เลยสามารถลากตัวไฟเบอร์ไปได้แต่ถ้าเกิดเป็นแบบเขาเรียกว่าที่เที่ยวอะไรใหม่ๆเนี่ยก็มันก็ไม่คุ้มเพราะว่าจำนวนvisitors ที่ไปเนี่ยก็ไม่เยอะมากครับอันนี้ก็จะเหมาะสมกับการที่จะใช้ดาวเทียมครับโอ้โหนี่เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากนี่เป็นคุณเจมส์หนึ่งในแขกรับเชิญของผมที่เป็นเรื่องที่ใหม่จริงผมก็พยายามจะมองไปข้างหน้าว่าเราจะสามารถคาดหวังแล้วก็มองเห็นธุรกิจนี้เติบโตไปได้ยังไงบ้างเนี่ยอยากให้คุณเจมส์เล่าให้ฟังว่าในฐานะที่เป็นบริษัทที่อยู่ที่ประเทศไทยเนี่ยนะครับคุณเจมส์มีความฝันอยากจะเอาเรื่องนี้มาช่วยผลักดันเศรษฐกิจของประเทศเราไงบ้างครับครับสิ่งแรกเนี่ยเป็นเราทำเรื่องไฮเทคเรามีเขาเรียกว่าเวทีที่ทำให้คนไทยเนี่ยได้โชว์ฝีมือนะครับอันนี้ก็ตอบจากการที่เราจำนวนที่เราจ้างงานด้วยตอนนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะเป็นการจ้างพวกไฮแบบพวกพนักงานที่มีหรือว่าคนรุ่นใหม่ที่มีสกิลสูงนะครับตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เราเนี่ยช่วยทางด้านเศรษฐกิจของไทยได้เลยนะเพราะเราต้องจ้างเราต้องอย่างมี space เนี่ยเราคิดว่าอย่างแผนปีนี้เราก็ตอนนี้เรามา150 คนก็กำลังสเกลไปอยู่ที่ประมาณ300นะครับแล้วก็ถ้าแผนทุกอย่างเป็นไปตามแผนปี2022เนี่ยก็น่าจะประมาณ400-500 คนนะครับแล้วก็อนาคตเนี่ยพอเราเริ่มดันตัวเค้าเรียกว่า production ของดาวเทียมนะครับที่เรา target ไว้ให้ผลิตได้ประมาณ100 ดวงต่อปีนะครับแบตเตอรี่เซลล์ได้1 ล้านเซลล์นะครับก็ตรงนี้ก็จะทำให้เราต้องสเกลทีมขึ้นไปถึง 1,000 คนในอนาคตเหมือนกันโอ้น่าสนใจมากด้วยในการสเกลนะครับก็เลยมาถึงคำถามสุดท้ายเพราะผมว่าวันนี้ได้ความรู้เยอะมากเลยผมเชื่อว่าหลายคนฟังเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะนี่ผมถ้าอายุน้อยกว่านี้ก็ยังอยากจะยื่นเรซูเม่ไปเลยนะฮะแต่ว่าตอนนี้อายุคงจะเกินแต่ว่าถามสมมุติน้องๆรุ่นใหม่เจเนอเรชันใหม่เนี่ยอยากจะมาสมัครงานกับ New Space เนี่ยคุณเจมส์มองหาคนแบบไหนครับต้องบอกว่าตอนนี้ของผมแล้วก็ทางทีมลีดแล้วก็ซีเนียร์นะครับเพราะตอนนี้ก็เราก็ actively hiring ครับก็มองคนที่มีเขาเรียกว่ามี fundamental ในเรื่องของตัว science ครับค่อนข้างจะเรียกว่า solid เลยนะครับแล้วก็มี passion สูงนะครับก็ต้องอึดนะครับ
เหมือนเราต้องการดูแบบว่าตัวนักกีฬาที่แบบมีพื้นฐานก็คือว่าต้องตัดสินใจในการเหมือนกับเอานักบอลแล้วกันนะเหมือนกันจะส่งบอลอะไรอย่างเงี้ยเล่นเป็นทีมอะไรพวกนี้ครับก็ต้องมี passion มีความอึดแล้วก็ต้องมี commitment แล้วก็ต้องกล้าเรียกว่า take responsibility ด้วยคือต้องกล้าแบบว่ากล้าตัดสินใจครับนี่ก็จะเป็นสิ่งที่ทางด้านทีมงาน New Space เนี่ยมองหาเสมอนะครับคือบางคนเราก็มองว่าแบบบางคนก็คือ New Space เนี่ยเรามีที่ให้คุณเนี่ยถ้าคุณมี fundamental ที่ solid นะครับแล้วก็คุณกล้า take action เนี่ยเรามีทรัพยากรตรงนี้แล้วก็คุณสามารถเรียกว่าผิดพลาดได้ครับคือถ้าตัดไปที่คุณกล้า innovate ครับก็เราเรียนรู้จากมันครับคำถามสุดท้ายจริงๆละถ้าคุณเจมส์ฝากอะไรถึงภาครัฐได้ผมเชื่อว่าภาครัฐเองก็น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องเยอะเหมือนกันกับธุรกิจแบบนี้ที่เป็นของใหม่แล้วก็ไฮเทคเนี่ยคุณเจมส์อยากฝากอะไรถึงภาครัฐบ้างครับครับก็ภาครัฐผมว่าก็จะเป็นเรื่องของตัวพวกตรงเรื่องของนโยบายที่สนับสนุนนะครับแล้วก็ต้องมองในเรื่องของเรียกได้ว่าก็ต้องมาซื้อบริการ product กับ service ของทางพวก tech startup ต่างๆครับคือเมืองไทยยังแบบว่าบางครั้งยังมองว่าต้องไปซื้อของต่างประเทศนะครับหรือว่าระบบต่างๆที่มันค่อนข้างจะแบบคือขยับช้าหน่อยครับอันนี้ก็เพราะว่าโลกตอนนี้คือหมุนไวแล้วไปไวครับแล้วผมเชื่อว่าภาคเอกชนเนี่ยก็ทำเต็มที่นะครับในการที่จะเรียกว่าพัฒนาอะไรใหม่ๆออกมานะครับแล้วก็ตอนนี้ก็เมืองไทยก็มีเทคสตาร์ทอัพเก่งๆหลายๆรายนะครับอันนี้ก็พูดในฐานะของที่เราก็เป็นสตาร์ทอัพรายหนึ่งเหมือนกันครับครับโอ้วันนี้ต้องขอบคุณเจมส์มากๆเลยนะครับที่ให้เกียรติมาคุยกับเราในวันนี้เรื่องในวันนี้น่าสนใจมากๆเพราะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างใหม่หลายคนอาจจะรู้สึกว่าฟังแล้วยังแบบอยากฟังอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยนะครับก็ไปดูใน Facebook ของทาง New Space ได้นะครับที่ New Space Tech หรือว่าถ้าไปเว็บไซต์ก็เป็น newspacecorp.com เดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้ทั้งคู่เลยนะครับวันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าเราได้เห็นอีกหนึ่งธุรกิจที่มีศักยภาพในการเติบโตสูงมากจริงๆนะครับมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากจริงๆในวันนี้นะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือว่าผมเชื่อว่าหลายคนฟังแล้วเนี่ยอยากจะเริ่มเข้ามาทำงานนะฮะใครสนใจส่งเรซูเม่ก็เดี๋ยวส่งมาในข้างล่างที่เราแปะลิงก์มาให้ได้เลยนะครับเผื่อใครสนใจจะร่วมงานกับทาง New Space ครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณเจมส์มากเลยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ Mission to the Moon Podcast Continue with your mission